อมีต้องไปเล่นสลามก่อนสลามใช่สลามเขาก็จะมีโลโก้เฉพาะตัวคือหน้าตาเขาใส่สวยนะคะตรงข้ามเลี้ยงลงมานะคะนั่นเองร้านนี้ดังมากจบเลยตรงเลี้ยวไปแดงไปใช่ดังมากเลยอ่ะร้านเนี้ยเอาไงดีได้มากกว่า1ชุดแน่นะได้มากกว่าเราต้อง3ชุดร้อยแล้วป่ะเพราะว่าขายวันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวไปงานอื่นแล้วใช่แล้ววันนั้นมาเป็นเอาวันถ้าโทรมาค่ะจะอยู่หลังลูกค้านะมันจะสวยมากได้จ้าอยากได้แบบ3 ถุงก็ได้ค่ะทางร้านมีแค่3 ถุงสีดั้งเดิมจะขายดีสุดสีได้40 บาทก็กำลังดีเนาะแบบคนหนึ่งค่ะ
บาทแล้วก็จะได้ประมาณก็พอดีนะพอดีกับแป้งนะดูเนาะสีนี้จะแบบสีดั้งเดิมของทางร้านเดี๋ยวให้ทำโชว์ไว้ก่อนนะคะอุ้ยร้อนเลยอ่ะอันนี้จะผสมแต่ผสมให้มันจะแบบออกอีกแบบหนึ่งมันจะอร่อยต่างกัน โอ้ ลองเอาไปหอมมิกกันดูนะอร่อยนะ ขอบคุณครับ ต้องซื้อแล้วอ่ะไม่ได้ละก็เราก็ให้มันพอดีกับเงินนะเนาะประมาณ7 แผ่นเยอะเลยนะลูกเยอะเลยนะลูกอุ้ยโชว์เลยน่ารักอ่ะชอบอันนี้กดแรกส่งไปเลยนะอุ้ยน่ารักอ่ะชอบโอ้อย่างเท่เลยอ่ะเมื่อกี้ที่อัดเป็นสโลโมชั่นนี่กระดกแป้งเหรอ